วัสดีครับเริ่มต้นที่สถานีชินจูกุนะครับตอนแรกผมมีแพลนที่จะทำธุระที่โตเกียวแต่แพลนเริ่มสะดุดครับเมื่อรถไฟบางสายเริ่มมีการยกเลิกกระทันหันครับบรรยากาศข้างนอกสถานีนะครับลมแรงฝนเริ่มตกครับดูท่าแล้วไม่น่าจะเดินทางได้ง่ายๆแล้วล่ะตอนนี้เดี๋ยวจะมีพายุเข้าครับตอนนี้ผมอยู่ที่ชิบุย่าไม่ใช่ชินจูกุรถไฟแคนเซิลไปหลายสายแล้วก็เคลื่อนก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะนั่ง JR ไปชิบะแล้วก็ต่อ JR ไปอุบลเลยแต่น่าจะไม่เลื่อนนะเพราะว่าต้องรีบกลับบ้านให้เร็วที่สุดละอันนี้ฝนเริ่มซาละแต่ก่อนหน้านี้ฝนตกหนักผมคงต้องขึ้นคันนี้ครับรอบ 11:37 นาทีจะเป็นรถด่วนนะครับไปสนามบินแต่มันจะกลับที่สนามบินหลักด้วยรวมทั้งชิบะเมื่อสักครู่นี้ผมถามเจ้าหน้าที่แถวนี้แล้วนะครับยืนยันว่าคันนี้แหละไปโตเกียวชิบะเดี๋ยวผมคงลงที่ชิบะนะครับแล้วก็รีบเปลี่ยนคันไปโมบาระกลับบ้านแต่ทำไมไม่มีคนเลยล่ะหรือเป็นเพราะพายุDeparting at 11:37 a.m. The train will be stopping at Shibuya, Tokyo. ชิบุยะโตเกียวชิบะฉะนั้นจะดรอปแค่4ที่นะครับชิบุย่าโตเกียวชิบะแล้วก็นาริตะแอร์พอร์ตโอเคเจอคนแล้วค่อยสบายใจหน่อยที่นั่งของรถด่วนพิเศษนาริตะเอ็กซ์เพรสนะครับนั่งสบายสมราคาเลยครับสำหรับรถด่วนคันนี้นะครับก็จะมี Wi-Fi เป็น JR East Free Wi-Fi นะเตรียมตัวออกเดินทางครับこの列車は成田エクスプレス23号成田空港行きです座席はすべて指定となっておりますのでお手持ちの指定券をお確かめくださいグリーン車は6号車ですトイレは1号車と6号車にあります車内はデッキを含めまして全車両禁煙ですお客様にお願いいたします携帯電話をご使用の際は周りのお客様のご迷惑ご利用くださいまして誠にありがとうございますこの列車はตอนนี้อยู่บนรถไฟสายนาริตะเอ็กซ์เพรสแล้วนะครับจะนั่งคันนี้ไปลงที่ชิบะแล้วก็ต่อรถ JR กลับบ้านตอนนี้รถไฟในโตเกียวค่อนข้างจะเลื่อนครับเพราะว่าพายุกำลังเข้าแคนเซิลไปหลายสายผมก็ค่อนข้างงงเพราะบางที
บรรยากาศสถานีโตเกียวตอนนี้นะครับเวลาผ่านแต่ละสถานีนะครับต่อให้ไม่ได้จอดเราก็จะมองเห็นว่าคนที่รอรถนะครับค่อนข้างน้อยลงมากเลยน่าจะเป็นเพราะว่าแต่ละคนเริ่มเตรียมตัวรับมือกับพายุที่จะเข้ามาครับ Ladies and gentlemen, terminals 2 and 3. Passengers departing from terminal 1, please remain on board and get off at the final stop, Narita. Please pick up your baggage and get ready to get off before the train arrives at your stop. If you do not remember the combination number of the lock, you can get your baggage at the terminal station.
หลังจากที่มาถึงสถานีชิบะนะครับผมก็รีบเปลี่ยนสายเป็นรถไฟสายอุชิโบะเพื่อเดินทางกลับบ้านครับไม่อย่างนั้นรถไฟนาริตะเอ็กซ์เพรสจะพาผมไปสถานีต่อไปครับสนามบินนาริตะซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายด้วยครับ終点5番です。乗り換えのご案内です。総武線下り快速成田支店駅3番線から13分。ขอบคุณที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันนะครับ ถ้าชอบการเดินทางแบบนี้ กดไลค์ กด Subscribe ติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการเดินทางครั้งต่อไปด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันโอกาสหน้าครับ บ๊ายบาย